วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็อยู่กับเราอีกนะคะในรายการวันแบบชาแนลก็วันนี้นะคะเรามีสิ่งที่เล่นมากนั่นก็คือนี่เลยวันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะเป็นพัสดุที่เราสั่งมานะคะจากร้านนี้เลยนะคะสกูชี่บายกีนะคะนี่นะไอทีครับส่งแบบ EMS นะคะค่าส่ง42 บาทเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยโอเคมาตัดกันเลยนะคะโอเคก็แกะได้แล้วมาดูพร้อมกันแต่เดิมโอ้แกะก็นี่คือยังไม่ได้เลยเทปเขานี่ดูความแน่นหนาตัวไข่ดูกันแต่โอ้โหกันแตกมาอย่างดีอ่ะอย่างแรกที่เราสั่งของแถมนะคะนี่ก็จะเป็นหน่วยคิดบัญชีร่วมอุ้ยมันทำดิซิ่งอ่ะโอเคมาดูของแถมไปดูข้างในมีอะไรอ่ะข้างในนี่แบบมีเทปมาให้นะเนี่ยมาดูของแถมกันของแถมก็เป็นนี่เลยค่ะไอศครีมโคนนะโลเนาะนี่นะก็จะเป็นนี่เลยค่ะที่สั่งมานะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ของอีริกนะคะตรงมุมมันก็จะเขียนว่าอีริกแล้วก็จะมีใบเนาะอีริกโอเคค่ะหน้าหลังก็ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวมาดูความสโลว์กันก่อนนะแบบสโลว์มากโอเคเดี๋ยวเราจะแยกคลิปรีวิวพวกนี้อีกนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เราด้วยนะคะสำหรับวัน